วัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนยูเคนะคะโอ้แม่บ้านบริหายไปใส่นะคะกับลูกบ้านว่าเป็นอย่างเราจันทร์อังคารบางหันแม่บ้านเฮ็ดงานช่วงเช้าออกบ้านจะเช้ากันนะกับมากกับเมื่อยแล้วก็พอบ้านก็ว่ามีแห้งเพิ่นเอาไข่เอาอันนี้มาแจกหมูสิได้เอาวัดมาแจกหมูอันโซฟี่ก็เป็นวัดเป็นไอแม่บ้านก็เป็นวัดน้ำมูกไหลปวดหัวกินยามาแล้งก็ไปเฮ็ดงานค่ะมื้อนี้ก็ทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้าอยู่เบิดมือก็บ่แล้วอันเสียงก็เสียงอกผ้าอยู่หั่นได้แล้วเฮ็ดอยู่หั่นแล้วบ่แล้วจักเทื่ออันอยากจะมาขอบคุณนะคะสำหรับแฟนคลับทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะที่ติดตามแม่บ้านไทยในต่างแดนยูเคนะคะตอนนี้ยอด Subscribe ถึง 4,000 กว่าแล้วนะคะขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะคะจะให้กำลังใจกันละกันคลิปแม่บ้านก็บ่มีหยังดอกค่ะก็มีแบบเป็นชีวิตแม่บ้านการสู่ชีวิตอยู่นี่ธรรมดาทั่วไปแล้วก็เฮ็ดงานเลี้ยงลูกชีวิตครอบครัวอันว่าเรื่องเฮ็ดกับเขาแม่บ้านก็เฮ็ดบ่เก่งก็เลยสอนผู้นั้นผู้นี้แน่บ่ได้ก็มีนิดๆหน่อยๆที่แม่บ้านเฮ็ดเป็นกับเขาก็มาหัดเฮ็ดอยู่นี่แหละค่ะเฮ็ดกับเขากินบ่เก่งดอกวางสิซะกะอันใดเฮ็ดเป็นเฮ็ดแซ่บก็เฮ็ดอยู่กับเก่าอันเก่าๆนี่ล่ะแล้วก็แนวใหม่ๆก็เบิ่งตาม YouTube ที่เพื่อนๆเพิ่นลงแล้วก็เบิ่งเฮ็ดนำเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าแม่บ้านเฮ็ดกับเขาบ่เก่งสินะแม่บ้านสิมาเว้าเรื่องเล่ากันโอ้ยบอกมาเจ็บคิงจังนอนเพราะว่ามื้อวันบอกมาก่อน2 มื้อหันนี้เฮ็ดงานเนาะมันเมื่อยนะเฮ็ดงานก็รู้สึกจะมองสิบ่มีแห้งของอะไรหรือเจ็บคิงเลยเมื่อยมันเป็นสิเมื่อยๆนะคะเป็นเมื่อยๆแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะสู้ได้กินยาสู้ต่อไงแล้วทนได้ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะคะแม่บ้านสิมาบอกเรื่องการเปลี่ยนงานการสมัครงานอยู่ในฟังนะคะชีวิตของแม่บ้านเองนี่ละ อยากบอกให้เป็นกำลังใจให้น้องๆมาใหม่หรือเพื่อนที่อยู่นี่แต่เก้าฟังเป็นประสบการณ์แชร์ประสบการณ์สิหรอกค่ะเพราะว่าก็บอกมาในเรื่องที่ว่าภาษายังสีนอกแม่บ้านก็บริเก่งอย่างดอกมาที่แรกในการสมัครงานเฮ็ดงานเนาะมันอาจสิยาวจักหน่อยแต่ว่ามันคือชีวิตการเฮ็ดงานของแม่บ้านเนาะมาที่แรกกับมาในนามครูหมันก็เฮ็ดงานบ่ได้ก็อยู่แบบทั่วไปนี่แหละเฮ็ดแม่บ้านเฮ็ดงานบ้านนึงสิล่ะก็ตกลงเคยบอกสุฟังเนาะก็บอกกันกับแฟนแล้วว่าคันบ่ได้แต่งงานก็กลับไปซื่อๆมาลองใส่ชีวิตอยู่น้ำกันมาสิได้แต่งกันบ่สินะพอดีแฟนเลยขอแต่งงานก็เลยได้แต่งนั่นแหละแต่ช่วงที่ก่อนท่านได้แต่งงานก็เฮ็ดงานบ่ได้ มีคนเคยถามเนาะว่าแฟนเขาให้เงินใส่ยังบ่ก็ให้ใส่อยู่ดอกค่ะเพราะว่าออกไปนั่นไปนี่ก็โมก็มีเงินซื้อนั่นซื้อนี่กินยังเส้นน้ำย้ำซื้อเสื้อผ้าเขาก็พาไปซื้อยังไม่อยู่ดอกจังสันนะกะแต่ว่าช่วงนั้นก็บ่ได้เฮ็ดงานพอดีก็บ่ได้มีภาระอีหยังทางบ้านตอนนั้นเนาะทางบ้านก็บ่ได้เดือดร้อนหยังกระดอกเลยบ่เป็นหยังก็อดได้ซั่นเถาะมานี่พอแต่งงานแล้วได้4 เดือน5 เดือนบ่แต่งงานก็เลยได้เปลี่ยนวีซ่าก็เริ่มเฮ็ดงานได้นะคะมาที่แรกพุ่นเด้แม่บ้านไปสมัครงานโหบ่ไปสมัครงานใส่อยู่โรงแรมพุ่นเป็นนั่นพนักงานนั่นแคชเชียร์เขาพุ่น เลิศบ่ไปสมัครเขียนใบสมัครไปอย่างดีหางานในหนังสือพิมพ์นี่ล่ะเขาก็ตอบกลับมานะแต่เฮาบ่ได้ เพราะว่าภาษาบ่ได้เก่งก็บ่ได้เก่งอีหยังแม่บ้านก็บ่ได้เก่งมาที่แรกฟังบ่ออกหยังเลยมันเร็วหลายมันฟังสำเนียงเขาบ่ออกจังซี่นะสำเนียงภาษาอังกฤษสำเนียงอังกฤษแท้ๆจังซี่นะบาดนี้ก็มีพอดีโชคดีจักหน่อยมีหมู่คนไทยหลายตอนเพราะว่าเขาพากันได้เมียไทยแล้วก็มีคือตอนนั้นหมู่บ้านอยู่นี่น่ะคนไทยหลายอีหลีค่ะผู้หญิงไทยเยอะแม่บ้านไปอยู่ผู้ใดผู้เพิ่นพากันใหญ่นี่เพิ่น แม่นะคะเว้าเล่นแฟนก็เลยพาไปหูจักก็เลยโชคดีหม่องนึงคือว่ามาแล้วก็บ่ได้เหงาได้หยังเพราะว่ามีหมู่คนไทยหลาย4-5 คนแถวนี้จังซี่นะก็พอดีได้หมู่เพิ่นนี่ล่ะก็เลยบ่ได้เหงาได้หยังมีหมู่คนอีสานคุยกันนี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดงานใกล้ๆบ้านคืออยู่หม่องแค่เฮาแค่โฮมใกล้ๆนี่ตอนแรกอะอยากสมัครหม่องนี้ล่ะเพราะว่าตอนนั้นก็ทันได้เรียนขับรถทันได้เป็นพร้อมก็เริ่มสมัครสิเรียนขับรถกาบายางไปเห็นงานก็ได้ไปซื้อหอจักรยานเตรียมไว้นะว่าสิถีบไปเห็นงานน่ะที่จริงจังสิถีบได้บ่ได้เพราะมันลงหม้อขึ้นหม้อยานได้วิ่งจูงไปเห็นงานอยู่ไปสมัคร
ค่ะมันก็สมัครใกล้บ้านเนาะไปสมัครง่ายๆเขาก็เอิ้นไปสัมภาษณ์นะแต่ว่าบ่ได้ เพราะว่าเขาฟังเขาบอกอ่านบ่ได้จังซี่นะแบบบ่แม่นบอกผิดอ่านได้อยู่ตัวที่นะขี้โมกอ่ะเขาฟังเขาบ่ค่อยรู้เรื่องตอนนั้นสิไปสัมภาษณ์เอาฮอดพี่คนไทยเพิ่นมาไปนำให้เขาอธิบายความหมายแล้วเขาสิตอบเองสินะก็บ่ได้ให้ว่าซั่นนี่อยากได้อยากเฮ็ดงานหลายมีความรู้สึกอยากเฮ็ดงานเพราะว่าเจ้าของตอนที่ว่าช่วงที่มาเราบ่ได้เฮ็ดงานเฮาอยู่บ้านไปซื้อเบิ่งนั้นเบิ่งนี้มันเหงาแม่ผู้อื่นเขาเพิ่นไปเฮ็ดงานเฮาก็ท่าแต่เพิ่นสิพากันเลิกบ่ายโมงบ่าย2แล้วมากินข้าวนำเฮาหรือเฮาไปเล่นน้ำเพิ่นจังซี่แหมตะกี้มันมาใหม่ๆเนาะมันเหงามันบ่ล่ะบ้านก็บ่ได้บ้านนี้พอดีมีพี่ฮู้จักพี่คนไทยเพิ่นสิมีอีกซุ่มนึงเฮ็ดงานอยู่ในเมืองที่ว่าอยู่ University ทำความสะอาดคือกันนี่ล่ะในเมืองเพิ่นเลยว่าได้ยินว่าอยากเฮ็ดงานบ่เอาซื้อมาเพิ่นสิไปสมัครให้ว่าซั่นไปสิไปถิ่มไว้กับหัวหน้าหาเขาเอิ้นว่าซั่นบ้านนี้ก็เลยเอาซื้อให้เพิ่นพอกันอยู่เทสโก้ล่ะตอนนั้นเดือนไปฮอดบางเดือนกุมภาเนาะจนช่วงนั้นก็บ่ได้อันนี้มาแต่งงานเดือนมิถุนายนบ่ล่ะก็เปลี่ยนวีซ่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มานี่ก็เลยตอนสมัครช่วงนี้ก็สมัครงานบัดมาได้งานเดือนพฤศจิกายน November งานนี่ล่ะเลยได้แต่ว่ามันไกลมันต้องนั่งรถจากบ้านแล้วก็เขาไปในเมืองแล้วก็มันหมู่บ้านนี่มีรถบัสมีอยู่สายเดียวไหมสายอื่นเขาหมงอื่นเขาผ่าน2 สาย 3 สายเจ้าของมีอยู่สายเดียวมาหอนหมู่บ้านเจ้าของไหมมันไกลเริ่มงาน9 โมงครึ่งแต่จริงหรือ9 โมงเช้าจำไม่ได้9 โมงครึ่งนี่ล่ะ9 โมงครึ่งเลิกเที่ยงครึ่งเฮ็ดงาน3 ชั่วโมงจันทร์ถึงศุกร์ตอนนั้นกับแม่บ้านก็เรียนภาษาอังกฤษไปนำนะคะพวกหมู่เพิ่นพากันไปเรียนแม่บ้านก็ไปเรียนว่าซั่นก็ไปเรียนเบิดเขาเป็นหยังก็ไปเฮ็ดนำเขาเพราะว่าคนสิมีหมู่แล้วก็อยากเรียนไปเรียนภาษาอังกฤษนี่คือไปเรียนการเรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่นี่วัฒนธรรมอีหยังการระบบการอีหยังของเขานะของโรงพยาบาลหรือโรงเรียนหรืออีหยังทุกสิ่งทุกอย่างสินะสาธารณูปโภคที่เขาบริการจังซี่นะเขาสิได้ฮู้ว่าเขาต้องดำรงชีวิตเฮ็ดจังไดอยู่นี่สินะก็ไปเรียนเบิดนี่ล่ะตั้งไปเรียนตะกี้เรียนยังมื้อเช้าตั้งแต่หันได้เฮ็ดงานบ้านนี้ก็เลยไปขอเปลี่ยนไปเรียนตอนบ่ายก็บ่ได้เรียนจันทร์ถึงศุกร์ดอกค่ะเรียนก็ได้ก็สิ2-3 มื้อต่ออาทิตย์เพราะว่าแม่บ้านจ่ายสิเสียเงินเรียนกับผู้บ้านนี่ล่ะเสียให้ก็เฮ็ดงานแค่15 ชั่วโมงต่ออาทิตย์เนาะก็เฮ็ดอยู่ภูมิใจที่หยังค่ะเงินเดือนก่อนแรกโอ้จมจังน้อยเพิ่นเจ็บขี้สิเป็นไข้ภูมิใจมากก็เริ่มแต่งเงินก็เริ่มส่งเงินกลับบ้านก็บ่ได้ส่งเบิดมีแล้วค่ะส่งซ้ำที่เฮาสิส่งให้ได้พ่อกับแม่ให้เป็นตอบแทนว่าง่ายซะตอบแทนเพิ่นนิดๆหน่อยๆส่งไปให้เพิ่นบ่ได้เรียกร้องหยังแต่เฮาอยากส่งเองบ้านก็เรียนขับรถไปพร้อมเรียนภาษาอังกฤษไปพร้อมแฟนก็บ่ค่อยอยู่บ้านเนาะพอแฟนออกเรือก็ไปได้มีหมู่คนไทยนี่ล่ะไปนั่นไปนี่น้ำเพิ่นจังซี่นะบ้านนี้กลับมาแฟนก็จมว่าภาษาบ่พัฒนาบ่เก่งเพราะว่าเฮาไปเฮ็ดงานเฮาก็เว้าแต่ภาษาไทยหมู่กับหมู่มีแต่หมู่คนไทยบ่ได้มีหมู่ฝรั่งมีอีหยังสินะบ้านนี้ก็พอดีสิข้ามปีมาพอดีขับรถผ่านพอขับรถผ่านแล้วก็เลยว่าอยากเปลี่ยนงานคิดนะเพราะว่าขับรถเป็นแล้วไปเฮ็ดงานใส่ก็ได้บ่จำเป็นต้องอันนี้จังซี่นะก็เลยคิดอยากเปลี่ยนงานพร้อมอยากเปลี่ยนงานพอดีหูจักโชคดีอีกหูจักหมู่คนไทยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในโรงพยาบาลก็เลยอยากไปสมัครงานอยู่หันตอนก็บ่ได้ลาออกนะคะไปสมัครงานใดสักคนก็สิลางานก็สิลาออกไปสมัครงานแล้วไปสัมภาษณ์งานก็ฮู้ว่าได้แล้วก็บอกเฮ็ดงานใหม่ว่าอีก4 อาทิตย์ฉันก็สิมาเฮ็ดได้เพราะว่าฉันต้องลาออกจากงานเก่าก่อนเขาก็อนุญาตก็พอดีก็ลาออกจากงานก็ยื่นใบลาออกแล้วค่อยสิมาเฮ็ดงานใหม่ก็ยื่น4 อาทิตย์เนาะต้องยื่นโนติส4 อาทิตย์จังซี่นะเดือนนึงลองง่ายๆค่อยสิออกได้จังซี่นะบัดก็เลยยื่นก็มาเฮ็ดงานใหม่ก็พอดีโชคดีมีพี่คนไทยเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันเพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลเฮาก็แชร์ค่าจอดรถน้ำกันเพราะมันบ่ได้มีหม่องจอดรถฟรีสำหรับพนักงานเฮาบ่ได้เป็นหมอเป็นพยาบาลนะเฮาบ่ได้มีสิทธิ์ไปจอด
รถฟรีอยู่หันเขาต้องเสียเงินนึงสินะบ้านนี้ก็เฮ็ดก็เทิงเรียนเทิงบ้านนี้บกปอนก็เฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลมันเป็นโรคตามันบ่ได้จำเป็นตรงบ้านเขาบ่ได้มีลูกเนาะเขางาน7:00 น7:30 นเขาออกบ้านแต่เช้าประมาณ7:00 นมันอยู่ไกลๆโรงพยาบาลอยู่ไกลบ้านเรื่องงานบ่าย2แต่ชีวิตแบบอยู่จังสี่ละจากเคยเรียนภาษาอังกฤษกับบ่ได้เรียนละตอนบ่ายกับเปลี่ยนมาเรียนยังมันขึ้นบ่ายเพราะว่าเขาเฮ็ดงานตอนบ่ายแล้วเขาไปเรียนบ่ได้กับบ่ถิ่มนะคะเรียนกับยังดีคือเก่ากับพยายามเฮ็ดในเจ้าของ BC ว่าสิหัวยากเพราะแฟนกับบ่ค่อยอยู่บ่นี่อันนี้ตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะมีส่วนให้ภาษาเก่งขึ้นหลายเพราะเขาได้บอกกับของภาษาดูต้องหัดเว้าถามบ่ยังดอกค่ะถามรายการอาหารเที่ยงสิกินหยัง liver and bacon cottage pie roast beef roast pork อย่างละถามไปแล้วรายการอาหารพุดดิ้งเอา bread and butter pudding รูปแบบ crumble บอกไปแล้วก็สิรู้เรื่องกันก็สิบอกก็สิถามมารู้เรื่องเท่ากับนี่นาที่ทำความสะอาดน้ำเก็บถุงขยะเสิร์ฟแล้วยูแนวกินที่เสิร์ฟมันเขาต้องไปอบรมก่อนเขาค่อยมีสิทธิ์ไปเสิร์ฟบ่แม่นว่าผู้ใดสิไปจับถ้วยเจ้านักกินบ่ได้คันบ่ได้ผ่านการอบรมได้ใบประกาศก็บ่มีสิทธิ์ไปเสิร์ฟนักกินให้ผู้ป่วยก็บ่ได้ไปตักนักกินเนาะค่ะไปถาเอาจากที่แม่บ้านเขาตักให้เฮาแล้วเฮาย่างไปส่งให้ตามเตียงผู้ป่วยแต่ว่าน้ำชากาแฟเฮาเสิร์ฟให้เขาเองแล้วก็อาหารเช้าเฮาก็ซอยเสิร์ฟจังซี่นะแล้วก็เก็บถ้วยเก็บจานบ่ได้ล้างดอกหน้าที่เฮามีเก็บนะไปให้เขาแล้วเขาสิล้างเองสินะทุกอย่างกับภาษากับพัฒนาขึ้นเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเบิ้งนิดเอามาต่อกันนะคะเรียบเรียงหอดไซแล้วกับฟ้าฟันอุปสรรคหลายนะคะกว่าสิทั้งถือเข้ารอพอมีนายโรงพยาบาลซุ่มว่าขันเขาบอกว่าชัดบางอย่างซุ่มฝรั่งนี่แหละกับหัวควนเขาโอ้ต่อสู่หลายอย่างหันคือว่าบอกมาที่มันง่ายมันพอได้ง่ายก็ต่อสู่ในการที่บอกกับเฮาสิห้องเบาใส่เฮาเลยบอกว่าฉันบริหูหนวกแค่ฉันฟังภาษาอังกฤษบ่ค่อยเข้าใจบ่จำเป็นต้องตะโกนใส่ฉันก็ได้ทางนี้ก็ต่อขึ้นฉันบริหูหนวกฉันฟังบ่เข้าใจซื้อบ่ต้องห้องใส่ทำนี่นาเขาก็เสียเลยที่มาห้องใส่อย่างบ่เป็นคนหูหนวกเนาะซั่นดอกบ้านนี้การตอนเฮ็ดงานอยู่หันก็อยากไปเป็นเฮาคิปเปอร์อยากเป็นเฮาคิปเปอร์คล้ายๆพวกคุกกับเขานี่ล่ะเฮ็ดกระทำความสะอาดน้ำอยู่แต่ว่าย่ามหอดเวลาสิเที่ยงสิหยังเขาก็ไปเอาเขาไปอุ่นเอาในเตาอบยังนี่แหละเขาเอิญแม่บ้านเนาะตอนนั้นเขาเอิญเฮาคิปเปอร์ตอนนี้เขาเอิญอีหยังล่ะเขาเปลี่ยนใหม่คอมพานีเขาเปลี่ยนใหม่ตอนก็ไปสมัครไลน์อยู่ในหันบ่ได้บัตรไปได้ฟูลไทม์แต่ว่าทำความสะอาดแต่ว่าเฮ็ดอยู่ห้อง ICU ตอนแรกก็อยากตอนมีห้อง ICU กับหูจักคนนั้นคนนี้หลายเนาะตอนแรกเขาบอกว่าขันอยากมาเห็นงานอยู่โรงพยาบาลแค่เป็นแค่พนักงานคนเข็นผู้ป่วยนี่ก็ได้สมัครหรืออยากมันก็มีช่องทางหลายอย่างแต่ตอนนั้นก็อยากเป็นนะตอนนั้นก็มาเริ่มเฮ็ดฟูลไทม์คือเฮ็ดงาน8 ชั่วโมง40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์จังซี่นะก็เริ่มเฮ็ดแต่ว่าก็ทำความสะอาดนี่ล่ะบ้านนี้ก็พอคนร้ายสินะก็แต่ว่าก็ยังมีโมคนไทยอยู่ตอนนั้นก็ขับรถนี่แหละแต่ยังไปเรียนไปนั่นไปนี่คือเก่ายังหนีอยู่มานี่ก็เลยมาท่องแมทธิวเฮ็ดงานโรงพยาบาลได้2 ปีก็เลยมาท่องแมทธิวก็ยังเฮ็ดงานอยู่จนท่องใหญ่จน8 เดือนพุ่นล่ะก็เศร้า7 เดือนกว่าเกือบ8 เดือนก็เลยเศร้าเพราะมันกบยากเลยเศร้าจากเฮ็ดฟูลไทม์ก็เฮ็ดเป็นเหลือพาร์ทไทม์ตอนท่องเพราะว่ามันบ่ไหวแต่ว่าไปกลมๆเงยๆคือมันค่าทองสินะแต่ก็ยังสูงบ่เป็นยังผู้อื่นเขาก็เฮ็ดเบิดนะครับคนท้องมันเป็นคนป่วยนะแห้งยังดูแห้งยินแห้งออกกำลังกายมันขึ้นอยู่กับแม่น้ำนี่แหละว่าแม่สิแข็งแรงบ่เฮาก็รู้สึกว่าโชคดีอยู่แข็งแรงสินะแต่เฮ็ดงานอันนี้ล่ะก็เลยเศร้าเฮ็ดตอนใกล้สิคลอดก็เลยเศร้าเฮ็ดงานกับพอขอแล้วกับบ่มีปัญญากลับไปเฮ็ดงานอีกเพราะว่าโบซัมซุงสิซัมเสียวลูกไปให้คนเลี้ยงแล้วจะของกลับไปเฮ็ดงานกับบ่ได้ย่างเพราะว่าชาวแคร์อยู่นี่ของประเทศอังกฤษแพงดีๆครับแพงมากๆแค
ก็สิเทียบว่าจังได๋แพงอีหลีคันบ่ได้เงินเดือนหลายอีหลีมันบ่คุ้มก็เลยอยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านเลี้ยงลูกอ่ะโอ้เซ็งเนาะผู้ใดว่ามีลูกแล้วสำบายบ่ได้เฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดงานว่าซั่นสำบายผู้ใดก็ว่าคนไทยนำกันว่ามันบ่ได้สำบายจักเม็ดในความรู้สึกเจ้าของเนาะนอนก็บ่อิ่มนอนก็บ่ได้นอนดีกินก็บ่ได้กินอิ่มแต่กี่จ้อยน้อยแต่เป็นสาวก็น้อยอยู่แต่เก่าบัดเฮ็ดเต้าตอนมาเป็นแม่ร้อนแห้งจอยแห้งทีนี้บ่จอยแล้ว กับบ้านนี้เขาเคยหาเงินเองมันบ่ล่ะหาเงินใส่หาเงินเองอยากซื้อหยังก็ซื้ออยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจังซี่พอบ่ได้เฮ็ดงานแล้วถามว่าแฟนเขาเลี้ยงบ่เลี้ยงค่ะให้เขาให้เงินใส่บ่ให้ใส่อยู่แต่มันบ่ได้ใส่หลายซ้ำที่เจ้าของเคยหาจังซี่นะแต่สิใส่หลายก็เกรงใจผู้เขาหาจังซี่นะคือบ่ได้หาเงินเองของเงินเขาใส่เขาบ่ได้คอเดี๋ยวก็เอาให้ใส่เองเข้าบัญชีเฮานี่แหละแต่คันเขาบอกหยังมามันเครียดตัวคันมันผิดใจกันมากจังซี่นะเพราะว่านอนจังซี่นะมันเครียดคือหยังเนี่ยบ้านนี้ก็เอาเงินนั้นนี่ให้ใส่อยู่แต่ว่ามันก็บ่คือเงินเจ้าของใส่หลายทั้งไหนสิเลี้ยงลูกไหนสิเลี้ยงเฮาไหนสิทุกยินทุกอย่างมันบ่ล่ะกับเมืองไทยเขาก็ออกเบิดซุอย่างมันก็บ่คือจะเงินเจ้าของหาเองเนาะมันบ่ล่ะหาซอยกันอยากซื้อหยังมันก็บ่ได้มาท่าเขาจังซี่นะแต่ตอนช่วงนั้นก็พอดีตอนท้องตอนนั้นให้เด็กท้องโซฟี่ตอนนั้นแม่ชื่อก็เริ่มท้องสิได้ปีพอดีปีคนไทยเพิ่นมาเปิดร้านอาหารอยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยไปเป็นสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟตอนนั้นแฟนก็ออกเรือไปมาแน่คันมาอยู่โดนแน่เจ้าของก็เลยไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟเสาศุกร์เสาร์นี่ล่ะหรือมื้อใดเพิ่นขาดวันอังคารหรือเพิ่นต้องการมื้อใดก็บอกไว้จังซี่นะกับเสิร์ฟกับประมาณเริ่มงาน5 โมงแรงเลิก4 ทุ่มจังซี่นะหรือเลิกแล้วแต่มื้อวันเสาร์ก็เลิกดึกแน่จักน้อยจังซี่นะก็เฮ็ดอยู่เสร็จเป็นพ็อกเก็ตมันนี่เจ้าของนี่ล่ะบ่มีหยังหลายดอกไปมากกับมาทองโซฟี่ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานก็มาทองก็ยังเฮ็ดอยู่จนทองใหญ่เขาก็เลยบอกว่าเศร้าซะมันสิล่ม ก็เลยได้เศร้าเพราะว่ามันทองใหญ่แล้วบัดใส่ชุดไทยมันก็บ่งามอีกอย่างขึ้นย่างลงแล้วเขาก็ย่านล่มนะเขาก็เลยว่าก็บ่ได้ว่าไอ้เพิ่นดอกก็เลยได้เศร้าเขาย่านเขาล่มอยู่ในห้องครัวของหยังสินะว่าทองใหญ่แล้วก็เลยเศร้ากะอยู่บ้านเลี้ยงลูกนี่แล้วบ่ได้เฮ็ดหยังกะเซ็งก็เลยหาแนวเฮ็ดหยังกะขายeBayขายของอยู่ eBay บ่ได้ขายเพิ่นรวยเพิ่นหยังดอกค่ะขายแก่เส้นฮู้บ่ขายหยังร้อยลูกปัดขาย100ลูกปัด100สอย100กำไรขายของคือหยังปาร์ตี้แบ็คของเด็กน้อยนะขายเป็นจังซั่นซื่อนั่งขาเวลาเล่นซื่อเพราะว่าแฟนก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านไปมาเจ้าของก็เลี้ยงลูกอยู่ผู้เดียวแล้วมันเมื่อยมันเซ็งมันอันนี้ดีแต่ขับรถเป็นแน่อันก็บ่ได้ไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วบัดนี้เลยขอแฟนไปเรียนชาวแค่เอาลูกเอาแม่เชื่อกับโซฟี่ไปมัน Student Center เนาะไปเป็นวอลันเทียร์เขาไปเป็นอาสาสมัครเอาลูกไปเขาฟรีจะเขาไปเป็นอาสาสมัครอีกห้องนึงไปนั่งเฝ้าเด็กน้อยเขาอาทิตย์ละเทื่อเท่านั้นล่ะอาทิตย์ละ2 เทื่อบอกว่าจะของกับไปเรียนชาวแค่แม่เรียนบอกว่า entry 1 กับ level 1เรียนน้ำกันแต่ว่าย่ามเรียนเนี่ยต้องไปเขาห้องเรียนตอนเขาเรียนก็เอาลูกไปเขาอันชาวแค่ที่อยู่Children Center นั่นน่ะมันว่างไหมคะมันว่างมันคิดหลายไหมมันคิดนั่นคิดนี่หลายก็เลยต้องหาเรื่องเจ้าของดีสิเฮ็ดว่าซั่นก็ยากหลายหาเรื่องยากเบิ่งก็กลับไปเรียนเอาลูกไปเขานั่นเขานี่ก็เรียนจนจบบัดกันตอนแรกว่าสิเรียนต่อคันสิเรียนต่อเลยมันก็เป็นเงินอันแรกมันเป็นเงินบ่หลายประมาณ150หรือเท่าใดนี่ล่ะบาดนี้พอสิมาเรียนเลเวล2สิพร้อมก็เรียนจบไปว่างได้ใดเนี่ยมันเป็นประมาณ5หรือ600คันสิขอแฟนเรียนอีกก็เกรงใจเพราะว่าเราหาเงินอยู่ผู้เดียวตอนนั้นเนาะก็เลยบ่ได้ขอแฟนนั่นเรียนต่อก็บอกคิดจะเรียนอยู่แต่ว่าก็เกรงใจก็เลยเศร้าตอนนี้ก็ไปมาเฮ็ดอยู่สิล่ะBCเลี้ยงลูกยังสิก็มันก็เซ็งแหมคนเคยหาเฮ็ดงานที่ยังอยู่บ้านซื่อมันเซ็งมันคิดไปนั่นตะเลิดเติ้นไปทั่วทิศตัวเดียวต้องหาแนวเจ้าของเฮ็ดนะบาดนี้พ่อแมทธิวเริ่ม
เริ่มเขาเนอร์เซอรี่เนาะแต่ยังได้เฮ็ดงานยังมีบอดเพราะโซฟีแมทธิวเขารีเซพชันโซฟีเขาเนอร์เซอรี่ก็เลยคิดแล้วบาดเนี่ยอ้อเห็นผีคนไทยเพิ่นเฮ็ดทำงานทำความสะอาดตามบ้านเห็นเพิ่นนี่นะก็เลยไปขอเบอร์โทรเลยโทรไปสมัครก็ไปสมัครที่ว่าทำความสะอาดตามบ้านมันตรงมีรถขับมันก็สิไปง่ายสินะเขาเป็นเอเจนซี่ล่ะเพราะนั้นเขาหาลูกค้าเฮาแล้วเฮาไปเฮ็ดบ้านกับบ้านผู้เฒ่าแล้วก็บ้านผู้เฒ่าที่เขาบ่มีแห้งเฮ็ดเวียกทำปัดนั่นปัดนี่ในบ้านนี่ล่ะบ้านนี้ก็เลยไปสมัครก็เลยได้ก็ถือว่าโชคดีอยู่ได้ก็ก่อนสิได้ก็ไปต้องทำความสะอาดบ้านเขาเบิ่งก่อนว่าเฮาผ่านบ่สินะก็สมัครถูกต้องตามกฎหมายนี่ล่ะที่ว่าแค่ชิ้นแน่นก็สร้างก็สมัครถูกต้องตามกฎหมายก็ได้ก็เลยเสียเงินเอาโซฟีเขาเนอร์เซอรี่หลายแบบประมาณว่าอาจสิเต็มมืออยู่2-3มื้อเจ้าของก็จ่ายเพิ่มจังซี่นะหรืออาจสิเต็มมือสิก็ให้โซฟีเขาเต็มมือเจ้าของไปเฮ็ดงานจังซี่นะตอนแรกแฟนก็ออกให้เดี๋ยวนี้ก็เลยป่านนี้ก็เลยบอกว่าเฮ็ดได้แล้วก็เลยบอกว่าสิจ่ายเองสินะก็เครื่องตัวเครื่องอ่ะเฮ็ดงานก็ได้บ้านนี้ก็คิดมาตลอดนะเพราะว่ามันก็ตอนนั้นก็พยายามคิดหาทางสิเฮ็ดงานหยังที่สิได้งานดีงานประจำงานดีมันเลยมาอ่านแม่บ้านสิหางานทางอินเทอร์เน็ตตลอดนะคะสิเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ตลอดตอนนั้นก็บ่ได้เฮ็ด YouTube อีหยังดอกบ่ได้ว่าไม่คิดพอสิเฮ็ด YouTube อีหยังดอกธรรมดาบ่ได้นี่บ้านนี้ก็เลยไม่เห็นงานที่เขาบอกว่าที่ว่าเป็นแค่แต่ว่าเป็นเอเจนซี่เลือกมือเลือกวันเฮ็ดได้ก็เลยไปสมัครบ่เป็นสมัครหม่องเดียวนะหลายหม่องโทรไปหม่องใดเขาบอกว่าต้องการคนมีประสบการณ์เอากับบ่มีบ่เคยเฮ็ดเลยบ่เคยเฮ็ดเอาบาดนี้พอมีหม่องสิเฮ็ดโทรมาเขาโทรกลับมาหาเขาก็บอกว่าเคยเฮ็ดบ่ว่าบ่เคยเฮ็ดก็เลยว่าเขาต้องการคนมีประสบการณ์ก็เลยกันคือบ่ให้ฉันเฮ็ดฉันสิมีประสบการณ์ในจังใดก็เคยได้บอกคำนี้อยู่บาดนี้มองที่เฮ็ดปัจจุบันนี้เอเจนซี่เขาเลยโทรกลับมาเขาเลยบอกว่าถึงบ่มีประสบการณ์เขาสามารถที่สอนได้เว้าถือกันแล้วซั่นก็เลยได้ไปอบรมอย่างที่กาว่าได้พอได้งานหม่องนี้ก็เลยบอกเลิกงานที่เฮ็ดทำความสะอาดเขาต้องบอกล่วงหน้าเขานะเพราะว่าเขาเคยสิได้หาคนมาแทนเฮาตามบ้านที่นี่เฮาบ่แม่นว่าออกปุ๊บปั๊บเขาเสียธุรกิจเขาเนาะแม่นบ่เฮาต้องเบิ่งจังซั่นออกงามๆสินะหาอยากกลับไปใหม่สินะก็เลยได้ก็เลยออกช่วงนั้นพอดีมาป่วยนำบ่มีแฮงในช่วงนั้นล่ะจุดพีคของชีวิตมีความรู้สึกบ่เคยป่วยจังซี่มาก่อนป่วยจนได้เข้าโรงพยาบาลบ่ฮู้ว่าเจ้าของเป็นหยังเว้าๆผ่านไปแล้วบ่คั่นน่ะไปเข้าโรงพยาบาลอีเมอร์เจนซี่พุ่นล่ะก็หายดีแล้วล่ะค่ะทัชวูดบ้านนี้ก็พอดีก็เลยเปลี่ยนงานเป็นแค่กำลังม่วนๆกำลังเอ็นจอยแฟนตัวนี้แฟนกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ซอยเบิ่งนั่นเบิ่งนี่พาลูกไปโรงเรียนซอยได้ตอนนั้นก็ทันได้ฮู้จักกับที่ว่าขอให้เอาลูกไปฝากที่ว่าที่เฮ็ดซุมื้อนี่เอาลูกไปฝากเขาตอนยามมื้อเช้าเพิ่นเอาไปส่งโรงเรียนให้ตะกี้ก็บ่ได้ฮู้จักตะกี้ก็อาศัยเช่าแค่แล้วมันแพงเฮ็ดงาน2ชั่วโมงน่ะซ้ำเอาเขาให้ค่าเช่าแค่ให้ลูกที่เขาพาไปโรงเรียนน่ะแพงอีหลีตอนนั้นแพงอยู่นี่เช่าแค่แพงคือบ่เคยบอกจะให้ฟังแต่ใดเช่าแค่แพงมานี่ห้องก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่กำลังม่วนๆแฟนสิได้ออกเรือก็เลยตอนนั้นก็บ่คิดพอว่าสิเอาไผเนาะมาพาไปส่งมันบ่คุ้มสิเสียเงินสู่เช้าสู่หยังสิเฮ็ดงานได้แค่บ่กี่ชั่วโมงสินะนอกนั้นก็ไปให้ค่านี่เบิดก็เลยไปสมัครคิดตลอดในการเฮ็ดงานก็เลยไปสมัครอันแค่ห้องไกลบ้านที่เคยว่าอยากเฮ็ดตะกี้น่ะแต่ว่าไปสมัครบ่ได้ไปสมัครเป็นแค่ไปสมัครเป็นโดเมสติกทำความสะอาดเฮ็ดทุกอย่างล่ะทำความสะอาดก็ตั้งห้องซักรีดทั้งห้องครัวไปล้างถ้วยทำความสะอาดหลายอย่างก็เฮ็ดทุกอย่างก็บ่ได้เป็นตะแค่อยู่นี่ที่ไปสมัครไว้พอดีไปสมัครมาเลยถือกันว่าอยากเฮ็ดจันทร์ถึงศุกร์ได้บ่เขาอนุญาตเฮ็ด6ชั่วโมงเลิกบ่าย3เริ่ม9:00 นห่วยก็เลยเข้ารอบ
ก็เลยพอดีแฟนก็ออกเรื่อยจะของก็เลยเริ่มงานใหม่พอดีป่านนี้เฮ็ดอยู่เดย์อยู่ปีนึงแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันบ่เวิร์กหยังตีเพราะว่ามันใกล้บ้านก็จริงแต่ว่าย่ามลุงหยุดเฮาได้หยุดนั่นเพราะว่าแฟนบ่ได้หยุดนะแฟนบ่ได้หยุดแล้วก็พอตอนนั้นแฟนออกเรือย่ามเขาปิดเทอมเฮาก็ต้องเอาฮอลิเดย์มาเบิ่งลูกอยู่บ้านสินะแล้วบัดนี้เฮาใส่ฮอลิเดย์จนเบิดแม่บ่เหลือฮอลิเดย์จนได้เฮ็ดงานใส่หนีฮอลิเดย์บาดนี้แฟนก็เลยกลับมาบ้านบาดนี้เว้ามามันหลายปีนะคะมันคอยจังซี่ไปอยู่จังซี่แล้วมันหลายปีการชีวิตการเฮ็ดงานนี่ขัดท่องล้างท่องร่อนท่องเฮาอยู่หั่นล่ะยังเกี่ยวกับท่องบ่เซาอยู่ขุดท่องต่างแดนบาดนี้ก็แฟนเลยกลับมาก็เลยถามแฟนว่าคันฉันสิกลับไปเฮ็ดงานเป็นแค่คือเก่านั่นเพื่อซ้ำแบบถามกันว่าเพื่อสิจะออกเรื่องง่ายบ่เฉิงแล้วก็ว่าบ่ออกง่ายดอกบ่ไม่ถึงว่าตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นละปีนี้เราก็สิได้เปลี่ยนงานใหม่ช่วงเปลี่ยนนี้แต่ว่าเราบ่ได้ออกเรื่องสิคันออกก็บ่ได้คิดยากแต่ตอนนี้ฮู้จักแล้วว่าสิเอาลูกไปฝากไผนะฝากกันยามมื้อเช้าหรือยามปิดเทอมก็เฮาไปหยุดน้ำลูกเท่านั้นล่ะก็บ่มีหยังหลายบ้านนี้ก็เพราะว่าเขาเฮ็ดงานเอเจนซี่แล้วมันง่ายแล้วบ้านนี้ก็เลยกลับไปหม้องเก่ากลับไปหาเอเจนซี่คือเก่าพอเอเจนซี่รับกลับเฮาคือเก่าก็เลยไปลาออกงานทำความสะอาดอยู่แค่โฮมหม้องนี้ไปลาออกต้องยื่นใบลาออกล่วงหน้านะแล้วค่อยอันนี้เพิ่นเริ่มพิกอัพชิปไปเรื่อยๆจังซี่นะนี่ล่ะค่ะก็เลยเท่าซุมื้อนี้บ้านนี้ก็ปีที่แล้วพ่อบ้านนี้ก็เลยขอแฟนว่าฉันขอเรียนชาวแค่เลเวล2ได้บ่เพราะว่าหม้องเอเจนซี่มันมีชาวแค่สำหรับเป็นเอเจนซี่คือกันแฟนขอเลยว่าขอเรียนได้บ่แฟนเลยว่าให้เป็นของขวัญวันเกิดค่าเรียน600นะไปเสียค่าเรียนชาวแค่เลเวล2นะก็เลยเรียนปีกายเลยยากหลายถึงเรียนชาวแค่บัดนี้เจ้าของเขามีเรียนฟรีที่ว่าเป็นแค่เลยนะที่ว่า NBQ 2 3ตอนเรียน2อยู่มาเรียนฟรีไหมคะคันไปเรียนข้างนอกก็มีแต่ว่ามันเดือดเสียเงินมันแพงนะคะก็เลยไปโรงเรียนไปขอเขาว่าอยากเรียนเขาก็เลยเอาซื้อเขาไปเรียนกับโรงเรียนก็เลยยากหลายปีที่แล้วจันทร์อังคารยากหลายเพิ่งเรียนนักการบ้านได้นี่จบแล้วเช้าแค่นั้นเหลือแต่ใบประกาศจบเรียบร้อยแล้วเลยสบายบัดนี้เหลือแต่ NVQ ตอนนี้ก็เลยตอนนี้ก็ยังเรียนตอนนี้ก็ทำงานนั่นที่ว่าเป็นเอเจนซี่นี่แหละที่เป็นแค่เลยแล้วก็บริษัทนี่บ้านนี้มันเป็นแบบว่าประมาณว่าทำงานเอเจนซี่ชั่วโมงบนแน่นอนในบ้านก็เลยไปสมัครอีกแค่โฮมนึงเป็นแบ่งสตาฟคือเป็นตัวสำรองเขาเป็นคนเขาขาดเขามีชั่วโมงอย่างเขาก็เอิ้นเฮาถามเฮาว่าเฮ็ดบ่เขาบ่ได้บังคับให้เฮาต้องไปเฮ็ดคันเฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดได้ไปสมัครเป็นสำรองชั่วโมงหันกันถ้าเป็นปีถ้าเป็นตั้ง6เดือนก็สิสมัครได้ก็เดี๋ยวนี้ก็ลงโตเบิดทุกอย่างได้แล้วงานเป็นแบ่งสตาฟก็ได้งานอยู่นี่ก็ได้ชีวิตการทำงานของแม่บ้านนี่บ่ค่อยได้หยุดเฮ็ดงานก็ยังเฮ็ดตลอดเฮ็ดอยู่นี่บ่เศร้าก็เลยอยากให้เป็นกำลังใจว่าก่อนเฮามันสิผ่านงานก่อนสิเก่งภาษาเห็นเพิ่นว่าโอ้หนูอยากเก่งภาษาเหมือนพี่ฉันอยากเก่งภาษาเหมือนคุณนี่สินะโอ้ excuse me มันผ่านงานมันหลายนะคะแล้วก็เฮาต้องถีบเจ้าของขืนการพ้อคนการเว้ากับคนของนอกบ้านเฮ็ดให้เฮาเว้าเก่งมั่นใจในเจ้าของขึ้นอันในบ้านนี่ก็ยังแม่บ้านใครมีลูกก็ได้ลูกนี่ล่ะสอนจากเบสิกไปสิสอนในการนี่ยิ้มมาเว้าเลยว่าแม่บ้านสอนลูกภาษาอังกฤษเขาตอนนี้น้อยอาจสิแม่นเขาสอนอยู่แต่พ่อใหญ่ขึ้นน่ะเขาเรียนของเขาเองจากโทรทัศน์จากพ่อจากแม่แล้วก็มาสอนเฮาว่าเฮาบ่ชัดจังซี่นะกับได้ลูกนี่ล่ะสอนได้แฟนนี่ล่ะสอนอยู่นี่ในการเว้าการหยังแต่ก็บอกกับหน้ากับหลังก็บ่เก่งหรอกค่ะก็ยังเรียนไปเท่าซุมื้อนี่ล่ะค่ะมีผู้ใดว่าเรียนกับคนไทยเฮาเนาะถึงสิเรียนสูงมากก็จริงว่าเรียนหอดจบปริญญาตรีภาษาอังกฤษก็บ่ถือผู้ใดเว้าหยังสินะเคยได้ยินจากผู้ใดล่ะว่าก็เลยบอกว่าคนก็อยู่เมืองไทยเขาบ่ได้หลักสูตรภาษาอังกฤษถึงไปเรียนก็ไปเรียนภาษาไทยถึงสิเรียนภาษาอังกฤษมาอาจสิได้อยู่คำศัพท์อ่านสิอ่านออกนี่อยู่อ่านออกเขียนได้แต่ว่าการเว้ามันบ่คือกันมันภาษาเฮาแกมมาเฮาบ่ได้เก่งบ่ได้แน่นบ่ได้หยังปานนี้ก็มาเรียนเอานำนี่แหละครับมันบ่เกินความพยายามเจ้าของดอกแล้วก็เฮาบ่ได้เว้าแต่ตั้งแต่
ตั้งแต่อยู่เมืองไทยเขาบ่ได้มาเว้าเก่งจังซั่นแหมแม่บ้านก็บ่ได้เว้าภาษาอังกฤษเก่งอยู่เมืองไทยนะก็ยังหัดก็เรียนก็พยายามถีบเจ้าของว่าซั่นนี่ก็สิมาฟังออกก็สิมานั่นมานี่จังซี่นะเลยอยากให้บอกเป็นกำลังใจนะคะบอกมาหลายเรื่องเหตุการณ์ที่งานนี่แม่บ้านเอามาเบิดตั้งแต่เบสิกทำความสะอาดบ่เคยนี่คัดทองคัดหยังร้านอาหารก็เคยไปเฮ็ดอันที่ว่านี่มันเกิดก็เป็นผู้ซอยเขาอยู่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นล่ะบ่ได้หยังหลายแต่บอกอยากจะบอกว่าการเรียนนี่สำคัญอย่าไปทิ้งเรียนไปเถอะค่ะอันใดมันหนีอย่าไม่ว่าหัวบกไปบางอย่างมันบกเกินความพยายามเฮาเราพยายามอยู่นี่ละแม่บ้านกันยังเว้ายังพยายามอยู่นี่ละเว้าอยู่นี่ละมันเว้าคนเฮามันเฮาบ่แม่นเด็กน้อยไงอยู่นี่เนาะลิ้นเฮามันก็แข็งกันหยังมันก็เว้ายากจังซี่นะมันเว้าบ่ไปบ่ถึงสะกดแม่นอยู่หูอยู่มันสะกดจังซี่แต่เฮาเว้าบ่ได้จังซี่นะแล้วก็เรื่องการเฮ็ดงานก็บ่อยากให้ว่าเลือกโอ้ยเมื่อยเศร้าเฮ็ดงานดอกเมื่อยถามผู้ใดมีคนเคยว่าให้เนาะว่าเจ้าบ่เมื่อยติสินะเมื่อยมันก็เมื่อยล่ะเนาะช่างเว้าผู้ใดเฮ็ดงานสิบ่เมื่อยฝรั่งเขาก็เฮ็ดคือกันเฮาก็ถือว่าเฮาโชคดีอยู่ที่เฮาอยากเฮ็ดหยังอย่างนี้พอบ้านเขาซัพพอร์ตเท่านั้นเขานี่ตลอดจังซี่นะนี่เฮาตลอดแต่ว่ามันขึ้นบ่มันบ่เกินความเฮาต้องขยันว่าง่ายซะเฮาต้องขยันมุ้ยไผดอกค่ะบ่อยากสบายแม่บ้านก็อยากสบายแม่บ้านแห่งนี้ผู้ใดอยากผู้ใดสิอยากเมื่อยผู้ใดสิบ่อยากนั่งซื่อๆใส่เงินโหลดจังซี่นะแม่นบ่แต่มันเป็นไปบ่ได้ในเมื่อมันเป็นบ่ได้เฮาก็ต้องเฮ็ดอยากสบายอยากเป็นนั่นเป็นนี่อยากกินนั่นกินนี่ง่ายๆก็ต้องเฮ็ดงานนี่เอาล่ะค่ะเพราะว่ามีอีหยังว่าสิว่าจังได๋ล่ะเพราะว่าอยู่นี่อาหารไทยมันแพงเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยบ่แม่นว่าอาหารไทยดอกผักไทยมันแพงอันนี้ซ้ำผักฝรั่งมาเฮ็ดกินนี่มันบ่แพงดอกซื้อไสก็เฮ็ดได้เบิดแต่ว่าคนไทยเฮามันได้อยากกินนี่จังผักจังข้าวจังนี่มันก็แพงบ่ล่ะเขาซื้อมาแนวที่เขาบ่ได้กินน้ำเฮามันก็เป็นการจังได๋ล่ะเอาเงินเขาไปซื้อแต่เขาบ่ได้กินเขากินน้ำเฮาบ่ได้เพราะว่าเขาบ่กินมันก็คือจังอาหารแต่อาหารเขาเรื่องเทื่อเขายังบ่กินแม่นบ่เขาสิมาบังคับเขามากินอาหารเฮาซุอย่างมันเป็นไปบ่ได้คือการที่เขาสิบังคับเฮาไปกินทุกอย่างกับเขาจังซี่นะนี่ล่ะเฮาก็เลยพอทำงานหาเงินแล้วหาเงินได้ยืนได้ร่ำแข่งเจ้าของเป็นตัวของเจ้าของเป็นผู้หญิงเก่งว่าง่ายซะผู้หญิงฝรั่งผู้หญิงมาการมาใส่ชีวิตอยู่นี่ดิฉันก็มองในบ้านก็มองของการมีผู้หญิงฝรั่งคือกันนะคะเขายืนในร่ำแข่งเจ้าของอินดีเพนเดนต์น่ะเขาแบบเขาไม่ได้มางอสามีเขาไม่ได้มางอต้องขอเงินสามีใส่ตรงนั้นตรงนี้เพราะว่าคือจะเข้าหาของเขาได้เองเขาจะซื้ออย่างเขาได้อย่างเขาให้ของเขาเองแต่ว่าก็ซอยกันในครอบครัวนี่แหละบ่แม่นว่าหากินแต่เจ้าของเงินเราหาได้ก็ซอยกันนี่แหละแต่ว่าเนี่ยกระเป๋าไผกระเป๋ามันอยู่นี่คือของฝรั่งกระเป๋าเฮาคือกระเป๋าเฮากระเป๋าเขาคือกระเป๋าเขาแต่ว่าก็เป็นของเฮายังเคิงนึงเลยนะอันนี้มาเว้าให้ฟังชื่อนะคะว่าชีวิตการเฮ็ดงานของแม่บ้านบ่ได้ว่าสวยหรูเลิศเลยหยังกว่าสิฟ้าฟันกว่าสินี่ยามบ่ได้เฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดตากินกับสามีซื้อก็มีคือกันจังซี่นะหันทากินน้ำเขามันก็บ่สู้ซ้ำเฮาหาเองนี่พึ่งน้ำแข็งของดีที่สุดค่ะดีที่สุดแต่ว่าบ่ได้ว่านะคะสำหรับพวกแม่บ้านผู้เพิ่นที่แบบว่าบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดหยังบ่ได้ว่าให้เพิ่นนะเพิ่นอาจสิมีภาระจำเป็นของเจ้าของอาจสิสามีก็แฮปปี้อยู่แล้วแต่คือยังแม่บ้านเคยว่าน่ะสามีแม่บ้านบ่เคยว่าจักเที่ยว่าอยู่เฮียนเลี้ยงลูกซะสินะนะคะก็บ่ได้ว่าให้กันอันนี้คือมุมมองของแม่บ้านนี่คือชีวิตของแม่บ้านเว้าให้ฟังแชร์เป็นประสบการณ์ซื่อๆว่าสู่ไปกันค่ะบ่มีอีหยังดอกคนเฮามันก็เกิดมาศาสตร์เดียวเท่านั้นล่ะสู่ไปย่ำยังแข็งแรงย่ำเฮ็ดความดีต่อไปนี่ล่ะหาใดก็เฮาก็ซอยพ่อซอยแม่เฮาข้างหลังนำนี่ล่ะนี่ความภูมิใจนำนี่ล่ะเฮ็ดดีไปนำถึงสิบ่เป็นหลายก็ยังน้อยเฮาก็ยังได้ตอบแทนเพิ่นนิดๆหน่อยๆนำเฮ็ดกับครอบครัวเจ้าของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตามที่กำลังเฮาสิเฮ็ดได้นะคะพูดเว้าหลายแล้วก็สิเว้าตั้งครึ่งชั่วโมงนะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่ฟังจนจบนะคะนี่เป็นชีวิตของแม่บ้านนี่แหละค่ะแม่บ้านไทยในยุคเคบ้านหลังนี้นี่แหละค่ะที่ว่าสู่มาหลายค่ะสู่ตอนนี้ก็ยังสู่ต่อไปก็สู่จนกว่าสิสู่บ่ไหวพุ่นล่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ